สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาที่เดคอรัมกันอีกแล้วเนาะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความสงสัยของผมเองนะครับคลิปวันนี้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนได้ดูคลิปที่แล้วเนาะที่เราบอกว่าเป็น wish list ไปเนาะว่าปีนี้เราต้องการอะไรบ้างจริงๆแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ผมเล็งไว้คือรองเท้า Oxford ที่เป็นแบบว่าท็อปเทียร์เนาะแบบสูงขึ้นมาจาก Crockett and Jones Alden อะไรเงี้ยผมก็เลยมาลองเล็งๆไว้ก็จะมี Garciano Gerling มี John Lobb แล้วก็ Edward Green เนาะที่มันเป็นยี่ห้อที่แบบดีขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวจบของหลายๆคนเนาะเอาจริงๆแล้วราคา 40,000 กว่าบาทเนี่ยผมก็เลยมานั่งลองคิดว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้รองเท้ายี่ห้อที่ 40,000 กว่าบาทเนี่ยยี่ห้อไหนดีแล้วก็แต่ละยี่ห้อฟิตติ้งต่างกันไหมคาแรคเตอร์ต่างกันยังไงแล้วก็ประวัติความเป็นมาของแต่ละแบรนด์มันมีจุดแตกต่างอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแล้วกันผมขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วก็ป้ายยาตัวเองไปเลยแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วผมเล็งอยู่1ใน3ยี่ห้อนี้ถ้าเป็นคู่แรกที่เราจะมีเนี่ยจริงๆ Edward Green ผมมีแล้วแหละแต่ว่าผมอยากได้อย่างที่ผมพูดไปในคลิป wish list ว่าผมอยากได้คู่ที่เป็นหนังคราฟหรือว่าหนังเงาเนี่ยคู่ไหนตอบโจทย์แล้วก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันดียังไงวันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันครับว่าแต่ละยี่ห้อดียังไงไปโอเคครับทุกคนอยู่ข้างในแล้วตรงนี้คือ Garciano Gerling กับ John Lobb นะเดี๋ยวผมพามาดู2แบรนด์นี้ก่อนตอนที่ผมเลือกระหว่าง3แบรนด์นี้เนี่ยผมก็จะเข้าใจคร่าวๆว่า3แบรนด์นี้เป็นแบรนด์อังกฤษเหมือนกันหมดแต่ว่ามันมีจุดที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยจริงๆถ้าจะให้พูดคร่าวๆเนี่ย Garciano Gerling Heritage ของแบรนด์อาจจะไม่ได้เยอะเท่า John Lobb กับ EG เนาะเพราะว่า Garciano Gerling เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ใหม่ที่อายุไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเป็น last maker มาก่อนแล้วเขาก็เคยทำงานเกี่ยวกับพวกการทำหุ่นรองเท้าหรือว่าการผลิตรองเท้าเนี่ยมานาน Garciano กับ Gerling เนี่ย2คนหนึ่งเขาจะเป็นทำหุ่นคนหนึ่งก็จะทำรองเท้าเป็น manufacturer อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าประสบการณ์เยอะเหมือนกันแล้วก็ออกมาทำแบรนด์ของตัวเอง Garciano Gerling เนี่ยมันจะมีความเป็น twist อยู่หน่อยๆก็คือผสมความโมเดิร์นเข้าไปนิดๆเพราะฉะนั้นจะแตกต่างจาก John Lobb กับ Edward Green อยู่ก็คือมันจะมีความโฉบเฉี่ยวเข้ามามากขึ้นเป็นความที่เป็นอังกฤษแต่ว่าก็จะมีความผสมของอิตาเลียนนิดๆแหละแบบมีเอวมีเหลี่ยมมีมุมมากขึ้นกว่า John Lobb กับ Edward Green นะครับซึ่งอันนี้จริงๆรุ่นที่เขาเอาเข้ามาเป็นรุ่นที่ผมชอบด้วยก็คือ St. James 2 St. James 2 มันจะเป็น Adelaide Oxford ที่มี broking นะครับ detail Adelaide ก็คือจะเป็นดีเทลของแบบเป็นเหมือนเกือกม้าแบบนี้นะครับแล้วก็มี broking ที่ชอบเลยคือดีเทลมันจะเป็นตรงนี้แหลมขึ้นมาอย่างนี้ฟึบนิดนึงสวยเลยนะครับซึ่งอันนี้ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยมันเป็นหน้า F เพราะฉะนั้นอันนี้ผมแอบลองแล้วปกติผมจะใส่พวก 6.5e 6.5f ถ้า Garciano เนี่ยผมต้องใส่ 7ผมรู้สึกว่าพอดีกว่าแล้วก็ดีกว่านะครับพอใส่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่า feeling คือมันดีตรงที่ว่ามันมี arc support ข้างๆตรงเนี้ยรู้สึกว่ามัน support ได้ดีแต่แค่ว่าต้องเพิ่มไซส์ขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วก็จะใส่สบายขึ้นนะครับอันนี้ใส่ออกมาแล้วก็สวยเลยอันนี้ก็เป็น Garciano Gerling ราคา 48,500 ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากได้รองเท้าที่มีดีเทลเป็นรองเท้าอังกฤษที่แบบสไตล์โฉบเฉี่ยวตอบโจทย์นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าให้ผมพูดถึงคุณภาพหนังรวมๆเนี่ยในโซนของ 40,000 กว่าบาทเนี่ยแตกต่างจากพวก CJ อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเราเคยรีวิวพวก Crockett and Jones Alden ไปแล้วประมาณนึงอันนั้นก็คือดีในคุณภาพเทียร์ที่เป็น 20,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดว่า 40,000 กว่าบาทขึ้นมามันจะได้เรื่องของ heritage brand craftsmanship คุณภาพหนังที่มากขึ้นแล้วก็พวกคุณภาพพื้นอย่างเงี้ยจากส่วนตัวผมเคยใส่ Edward Green อยู่ผมก็รู้สึกว่ามันทนแล้วมันใส่แล้วพื้นมันเป็นเกรดที่มันนุ่มกว่าจริงๆแล้วก็ last ต่างๆทุกอย่างมันฟอร์มเข้าเท้าแล้วมันก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างระหว่าง 40,000 กว่ากับ 20,000 อยู่ประมาณนึงนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เทียร์นี้ก็ลองเทียบ3แบรนด์นี้สำหรับคนที่เท้ากว้างหน่อยอยากได้รองเท้าที่เป็นอังกฤษ traditional อังกฤษแล้วก็เน้นความใส่สบายแนะนำ John Lobb ครับทุกคน John Lobb เนี่ยจะเป็น traditional English ที่แบบทรงอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่ว่ามี room ให้กับความกว้างของเท้ามากขึ้นที่เด่นอีกอย่างหนึ่งของ John Lobb เขาคือหนังเพราะว่า John Lobb เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็นหนังจากโรงฟอกของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านหนังแล้วก็หนังที่เขาเอามาใช้เนี่ยไม่มีที่อื่นได้ใช้ก็คือเขาใช้ในแบรนด์ของเขาเองนะครับข้อเด่นดีๆก็คือสีมี Museum Craft ของ John Lobb ก็คือคู่นี้นะครับ
สีที่จะเป็นเฉดของเขาซึ่งต้องบอกว่ามันสวยมากจริงๆนะมิวเซียมคราฟของจอห์นล็อบทุกคนดูดิเป็นสีน้ำตาลที่มีมิติมากๆแล้วก็สวยมากๆนะเป็นมิวเซียมคราฟเข้าไปถึงซ็อกไลนิ่งเลยนะข้างในก็เป็นหนังที่เป็นลงสีเหมือนกันนะครับสวยเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับคนที่เท้ากว้างแล้วก็คำนึงถึงความสบายเป็นหลักกว่าสวดทรงถ้าเกิดสวดทรงไปทาง GG Gazzeno แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าใครเท้ากว้างจอร์นล็อบตอบโจทย์ซึ่งมันเป็นรองเท้าที่มีพื้นที่ข้างในเท้ากว้างกว่าแต่พอใส่ออกมาผมยังรู้สึกว่าเขายังทำหุ่นได้สวยงามตรงที่ว่าพอใส่ออกมามันไม่ได้ดูเป็นคนเท้ากว้างมันใส่ออกมาแล้วมันยังดูมีความเป็นทรงมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ประมาณหนึ่งนะซึ่งอีกโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจคือโลเปสก็คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไอคอนิกมากๆก็คือเป็นโลเฟอร์สที่เป็นเกือบจะไปทางเฟรนช์แบบ JM แต่ก็ยังไม่เฟรนช์ขนาดนั้นนะยังแบบมีดีเทลมีแพทเทิร์นที่เป็นของเขาเองมิวเซียมคราฟเนี่ยสวยจริงทุกคนผมว่าผมแย่แล้วแหละ สวยหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เปรียบเทียบกันตรงๆแล้วความคอดของเอวความแบบฟินิชชิ่งของเอวมันจะยังไม่ได้คอดเท่ากับ GG เนาะแต่ว่าจอห์นล็อบเขาจะมีอีกลายหนึ่งทุกคนที่เป็นเหมือนแฮนด์เกรดของ CJ อันเนี้ยเขาจะมีคอลเลกชันที่เขาเรียกว่า Prestige ก็ราคาจะกระเถิบขึ้นมาสูงกว่าถ้าเกิดว่าเป็นปกติเนี้ย 47,500 ถ้าเกิดเป็น Prestige เนี้ย 65,500 แล้วก็มาพร้อม Lasted Shoe Tree เหมือนกันก็คือมาแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นดีเทลที่เอวคอดขึ้นมาแหละอันนี้ก็คือเอวไม่ได้คอดใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือ last กว้างกว่านะเหมาะสำหรับคนเท้ากว้างแต่ว่าดีเทลงานมือมากขึ้นเก็บคอดเข้ามาซ่อนเข้ามาใกล้กับตัวรองเท้ามากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็คือใช้งานมือมากขึ้นแหละถ้าเกิดว่าเทียบกันนี่ถ้าเป็นมวยเรียกหมัดต่อหมัดอันนี้มันจะเห็นเป็นขอบมันก็จะยื่นออกมามากกว่าเห็นเชือกมากกว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยเข้าเอวมากกว่าแล้วก็เอวเนี้ยเห็นไหมคอดมากขึ้นเข้ามามากขึ้นเทียบกับแบบรุ่นที่เป็นคลาสสิกของเขาก็จะดูกว้างกว่าไม่ได้โฉบเฉี่ยวเท่าแบบ Prestige Collection นะซึ่ง Prestige เนี่ยก็งานมือเยอะขึ้นราคาเยอะขึ้นหน่อยนะครับ 65,500 ลองมาเลือกดูกันได้เมื่อกี้ผมลองคู่ที่เป็นหน้ากว้าง E ของ Lopez แล้วก็รู้สึกว่าใส่สบายมากเลยนะครับคือ feeling ถ้าเกิดว่าเทียบกันระหว่าง Gazzeno เนี่ยส้นจะสูงกว่านิดนึงไอเนี้ยส้นจะแบบไม่ได้สูงมากนะครับทุกคนเหมาะกับเท้าคนทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะแบบหน้ากว้างหรือหน้าไม่กว้างสมมุติว่าใส่จอร์นล็อบออกมาผมรู้สึกว่าใส่สวยแล้วก็เป็น English traditional ดีนะครับคลาสสิกมากๆแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดู Edward Green ข้างหน้าไปโอเคครับทุกคนนี่ Edward Green นะก็จริงๆ Decorum เพิ่งนำเข้ามาแล้วก็มีแบบเยอะมากๆเลยแล้วที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะคือจริงๆแล้วผมมีคู่นี้ที่เป็นหนังกลับอยู่ก็คล้ายๆคู่นี้แหละแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอันไลน์เนาะแต่ว่าผมมีเป็นแบบ full lining ของ Belgravia ที่เป็นหนังกลับอยู่แล้วก็ผมใส่แล้วรู้สึกว่าบางทีใส่นานๆทั้งวันก็แอบบีบๆเหมือนกันนะซึ่งอันเนี้ยเขาเอาเข้ามาเป็นหน้า F ก็คือจริงๆที่ผมใส่หน้า E ผมรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนเท้ากว้างแล้วก็คนที่เท้าไม่กว้างก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันถ้าเกิดอันเนี้ยใส่ทั้งวันน่าจะสบายๆอยู่เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มี2ลายก็คือที่เป็นแบบสลิปเปอร์นะครับนี่ก็จะเป็นแบบบูบี้หน่อยไม่มีทรงซึ่งอันเนี้ยใส่สบายมากผมชอบสีนี้นะผมว่าสีนี้สวยดีแล้วก็ใส่ง่ายด้วยนะครับเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้า E ปกติแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าค่อนข้างครอบคลุมนะมีที่เป็นเพนนีสีออกไปทางแทนแล้วก็มีที่สีออกไปทางทบๆหน่อยก็สวยดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครอยากลองฟิตติ้งของ EG แล้วก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากที่จะแบบสเปนถึง 40,000 จริงๆรุ่นพวกนี้ 24,000 ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่จับต้องง่ายเหมือนกันนะทุกคนลองมาลองดูส่วนถ้าเกิดว่ากระเถิบมาในรุ่นที่เราเล็งๆไว้นะเดี๋ยวผมพามาดูว่าเขามีรุ่นอะไรบ้างอันนี้เป็นรุ่นที่จริงๆเราไม่ค่อยเห็นเป็น full strap แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างแปลกเป็นออกสีแบบม่วงๆหน่อยนะแต่ว่าไปทางเฉดอ่อนๆนิดนึงซึ่งสวยเหมือนกันนะอันนี้ชื่อรุ่นว่ามองเปรีเย่นะ Edward Green จะอยู่ที่ 49,000 แต่ว่ารุ่นที่เป็นไอคอนิกของเขาเลยคือ Piccadilly กับ Belgravia คือ Tassel ที่จะเป็นเชือกถักแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับรุ่นนี้แล้วก็เป็นหนังคราฟแต่ว่าผมมีเป็นหนังกลับแล้วผมน่าจะข้ามรุ่นนี้ไปแต่อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบสวยมากๆแล้วก็ไอคอนิกมากๆถ้าเกิดว่าผมอยากได้ Edward Green เนี่ยผมก็จะอยากได้ Piccadilly ซึ่งอันนี้ 49,000 แล้วก็เป็นหน้า F นะครับสวยเลยนะครับรุ่นนี้นี่มันเข้ากับสีชุดที่เราใส่มาเนาะเพราะว่าผมก็จะพยายามจะเลือกให้มันใกล้เคียงกันระหว่าง3แบรนด์ที่เราลองเนาะโลเปสเราก็ลองเป็นสีประมาณนี้ก็เป็นโลเฟอร์เหมือนกันอันนี้เราก็ลองเป็นโลเฟอร์ที่เป็น Piccadilly เหมือนกันเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ
ลองแล้วก็รู้สึกว่าเอ็ดเวิร์ดกรีนกับจอห์นล็อบเนี่ยมีความใกล้เคียงกันอยู่นะแต่ว่าจอห์นล็อบจะแบบเท้ากว้างกว่านิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่ใช่ว่ากว้างแล้วใส่ไม่ได้เพราะว่าเขาก็เลือกมาเป็นหน้า F เพราะฉะนั้นก็เหมาะเหมือนกันก็รู้สึกว่าใส่สบายเหมือนกันนะครับทุกคนต้องมาลองดูแต่ว่าฟีลลิ่งของแบรนด์เนี่ยเอ็ดเวิร์ดกรีนก็เป็นแบรนด์ที่คลาสสิกแล้วก็ทำมานานตั้งแต่1890เพราะฉะนั้น130 ปีนะครับอันนี้จะมีความเป็นคลาสสิกที่สุดแล้วกันผมว่าอย่างนั้นใน3แบรนด์ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ออกซฟอร์ดสีดำที่เป็นแบบคลาสสิกมากๆเนี่ยเชลซีรุ่นนี้ทุกคนเหมาะมากส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากสเต็ปอัพขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า Dover นะ Dover ก็จะมีเป็นดีเทลของการ apron stitching ทำมือแบบนี้นะครับอันนี้หนังก็สวยเหมือนกันนะครับเป็น Russian craft ก็จะมีความที่เป็นเกรนนิดๆจะเหมาะกับสไตล์ที่ casual หน่อยแล้วก็ลุยๆนะก็จะเป็นพื้นยางแบบนี้นะครับของ Day Night สวยเหมือนกันอันนี้ 58,000 บาทโอเคครับทุกคนพาดูจบไปแล้วเนาะ3แบรนด์ก็จริงๆแล้วแต่ละแบรนด์จริงๆแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะทุกคนแต่ว่าเป็นแบรนด์อังกฤษทั้งหมด Casino ก็จะให้ฟีลแบบมีทวิสต์นิดนึงมีความเป็นโมเดิร์นแต่ว่าพอใส่แล้วไม่รู้สึกถึงความว่าเป็นแบรนด์ใหม่เลยคือคุณภาพเข้าใจเลยว่าทำไมเขาแบบเทียบกับแบรนด์2แบรนด์นี้ได้เนาะก็ใส่ดีมากๆแล้วผมตอนนี้ผมเอียงไปทาง Casino ที่สุดนะคือเพราะว่า Evergreen ผมมีแล้วสำหรับใครที่กำลังมองอยู่3แบรนด์ผมก็รู้สึกว่า Evergreen เป็นเบสที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากลองก็ลองสลิปเปอร์ก่อนก็ได้ 24,000 ถ้าเกิดว่าจะขยับขึ้นมาคลาสสิกหน่อยคู่สีดำที่เป็น Oxford Chelsea นี่คือตัวจบเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นโลเฟอร์ที่เป็นคลาสสิก Piccadilly เลยนะครับผมลองเมื่อกี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆพอใส่ออกมาแล้วรู้สึกว่ามันใส่ง่ายมากเลยไม่รู้เป็นเพราะชุดวันนี้ที่ผมใส่มาหรือว่ามันเป็นเพราะความที่มันแบบคลาสสิกมากๆจนรู้สึกว่าแมทช์ได้ง่ายไปหมดเลยนะครับอันนี้ดีเหมือนกัน Piccadilly หรือแม้กระทั่งใครอยากได้โลเฟอร์ที่มีดีเทลมากขึ้นเบลกาเวียก็ตอบโจทย์เพราะว่ามันดูมีดีเทลจากเส้นที่มันถักพวกนี้แล้วก็มันไม่เยอะไปไม่น้อยไปรู้สึกว่ามันบาลานซ์ดีมากๆนะเบลกาเวียนะส่วนฟิตติ้งผมรู้สึกว่าเอ็ดเวิร์ดกรีนเป็นรองเท้าที่ใส่สบายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเท้ากว้างหน่อยผมก็จะแนะนำไปจอห์นล็อบหรือว่าใครที่ชอบแบบหนังที่มีมิติหนังที่มีความละเอียดมากขึ้นแล้วก็มีความพิเศษมากขึ้นจอห์นล็อบตอบโจทย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมาะกับคนเท้ากว้างแล้วก็มิวเซียมคาร์ฟสวยมากๆและทรงก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับมาลองดูกันได้นะทุกคนมี3แบรนด์ดีทั้งหมดเลยมาลองดูดีกว่าแล้วก็ดูว่าคาแรคเตอร์ของการแต่งตัวของแต่ละคนเนี่ยไปทางไหนกาเซโนจะโฉบเฉี่ยวหน่อยจอร์ล็อบก็จะเท้ากว้างหน่อยแล้วก็เน้นความสบายเป็นหลักใส่ปุ๊บก็ยังมีความเพรียวมีความอะไรอย่างนี้อยู่ส่วนเอ็ดเวิร์ดกรีนก็คือคลาสสิกมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นเบสแนะนำเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นคู่แรกใน3แบรนด์ของแต่ละคนผมก็แอบแนะนำเอ็ดเวิร์ดกรีนมากกว่านิดๆแต่ว่าสุดท้ายมาลองดูกันคลิปนี้พาทุกคนมาดู3แบรนด์แล้วก็สุดท้ายผมป้ายยาตัวเองป่ะผมชอบกาเซโนลองมาดูทุกคนคลิปนี้ก็มาอัปเดตทุกคนดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างแล้วก็ใน3แบรนด์นี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการช่วยทุกคนเลือกซื้อได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้3แบรนด์นี้มาลองดูในคอลัมน์โดนแน่นอนผมก็โดนกาเซโนแน่ๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนผมแอบไปลองกาเซโนอีกรอบดีกว่า